วัสดีครับอัสนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการวัดสัดส่วนในการวาดตัวละครของคนกันนะครับผมที่มาวาดรูปเนี่ยก็อยากจะวาดตัวละครที่เป็นมนุษย์หรือว่าเป็นคนกันใช่ไหมครับการวาดตัวละครคนให้ออกมาดูสมจริงแล้วก็สมบูรณ์เนี่ยก็ต้องมีความรู้พื้นฐานมากมายเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการวัดสัดส่วนให้ถูกต้องนั่นเองนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะวัดสัดส่วนของตัวละครนะฮะเราจะวัดศีรษะเทียบกับความสูงของตัวนะครับเขาก็จะมีการบอกสัดส่วนประมาณว่าเป็น1:7เป็น1:6อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ในการแบ่งสัดส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมันก็มีวิธีจำง่ายๆอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีเดโมให้ดูกันนะครับว่าเวลาผมวาดตัวละครเนี่ยผมวาดยังไงก็เดี๋ยวจะวาดเป็นมุมหน้าตรงให้ดูกันก่อนนะครับว่ามีวิธีการวาดอย่างไรบ้างอันดับแรกเนี่ยผมก็จะสร้างเป็นกริดสำหรับวัดสัดส่วนขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้ก็จะใช้บรัชที่ชื่อว่ากริดนะครับผมเอาไว้ตีเส้น1ช่องจะเท่ากับ1หัวตัวละครนะครับแล้วก็นับไป7ช่องนะครับ1 2 3 4 5 7ความสูงของตัวละครก็จะประมาณนี้ก็เขียนส่วนของหัวลงไปก่อนนะครับการกะสัดส่วนนะครับครึ่งหนึ่งของ7ส่วนก็คือ7 หาร 2ประมาณ 3.5 เราก็ดูไป 3.5 ช่องเราก็จะได้ว่าเนี่ยระยะกลางมันอยู่ประมาณนี้นะครับก็ทำสัญลักษณ์ไว้แล้วก็ขีดแนวของหัวไหล่นะครับแล้วก็แนวของสะโพกแล้วก็ลากเส้นต่อกันตรงนี้เราก็จะได้เป็นส่วนของร่างกายของตัวละครออกมาแล้วนะครับซึ่งส่วนของร่างกายท่อนบนเนี่ยมีสัดส่วนที่ยาวกว่าสะโพกทีนี้ก็จะมาหาความยาวของขาแล้วก็หัวเข่าแล้วก็แขนกันนะครับแล้วก็แบ่งครึ่งจากตรงบริเวณเป้าของตัวละครจนถึงพื้นนะครับอันนี้เป็นพื้นไม่ต้องวัดเป๊ะๆก็ได้นะครับผมก็คือกะประมาณด้วยสายตาเลยซึ่งระยะตรงกลางนี้ก็คือตำแหน่งของหัวเข่านั่นเองครับแขนก็เหมือนกันนะครับแขนก็คือวัดจากไหล่จนถึงระยะเป้าตรงนี้นะครับครึ่งหนึ่งก็จะเป็นข้อพับประมาณนี้ครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็เป็นมือนะครับเราก็จะได้ตัวละครที่มีสัดส่วนแบบทั่วๆไป1:7เนี่ยประมาณนี้ซึ่งตัวละครที่อยู่ในแต่ละวัยเนี่ยก็จะมีสัดส่วนตรงนี้ต่างกันนะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าตัวละครที่ออกไปทางเด็กหน่อยเนี่ยอาจจะใช้เป็นสัดส่วน1:4หรือว่า1:6อะไรประมาณนี้ได้นะครับในการวัดสัดส่วนเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูแต่ความสูงอย่างเดียวนะครับเราดูถึงความกว้างของตัวละครด้วยก็เบสิกเลยก็คือถ้าเป็นตัวละครผู้ชายใช่ป่ะครับความกว้างของไหล่เทียบกับความกว้างของสะโพกเนี่ยไหล่จะกว้างกว่าถ้าเป็นตัวละครผู้หญิงเนี่ยไหล่จะแคบกว่าสะโพกก็อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องนึกนิดนึงว่าท่าทางของตัวละครที่เราจะวาดเนี่ยมันกำลังทำอะไรอยู่อาจจะยืนแอนอยู่นะครับความยาวเรายังไม่ชัวร์นะครับก็คือเดาๆไปก่อนว่าน่าจะประมาณนี้มั้งนะครับแล้วก็สามารถวัดได้ด้วยการใช้ขนาดหัวเนี่ยครับกะประมาณเอาผมจะชอบใช้เป็นนิ้วนะครับแล้วก็ขยับเอา1 3ปึ๊บประมาณนี้แล้วก็เขียนแนวของไหล่กับสะโพกให้รู้ว่ามีการยกไหล่หรือว่าเอียงสะโพกยังไงบ้างนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะวาดเส้นรอบลำตัวนะครับเส้นรอบรูปก็จะได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของท่อลำตัวแล้วทีนี้จะหาความยาวของขาเนี่ยอันนี้ผมก็จะใช้นิ้วเหมือนเดิมนะครับวัดระยะก็มาไว้ว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งของเป้าถึงพื้นนะครับก็คือหัวเข่าใช่ไหมก็จะประมาณนี้เวลาเขียนตัวละครคนเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลองเริ่มวาดจากส่วนของลำตัวก่อนไปขาแล้วก็ค่อยไปแขนเพราะบางทีเวลาเราเริ่มวาดแขนหรือขาก่อนเนี่ยมันจะมีบางท่าโพสครับที่มันจะบังร่างกายแล้วทำให้การวาดโครงสร้างเนี่ยมันยากขึ้นเพราะว่าแขนมันบังนะครับทีนี้ก็มาหาท่าโพสของแขนนะครับก็จะได้เป็นตัวละคร1ตัวแล้วก่อนที่จะคลีนอัพเนี่ยก็อาจจะมีการปรับแต่งนิดนึงนะครับก็ใช้พวก editing tool ทั้งหลายอย่าง transform tool เนี่ยในการช่วยปรับแต่งท่าโพสนะครับท
ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการคลีนอัพแล้วก็ใส่โครงสร้างกับรายละเอียดของกล้ามเนื้อลงไปในหุ่นอันนี้นะครับก็จะได้เป็นตัวละครออกมาที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับผมสำหรับในการใส่ฟอร์มให้กับตัวละครนะครับก็จะใช้พวกรูปทรงพื้นฐานต่างๆสร้างตัวละครที่มีมิติออกมาได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องของมิติหรือว่าฟอร์มแล้วเนี่ยเวลาเราวาดภาพออกมานะครับมันก็จะดูมีความลึกดูเป็น3มิติออกมาได้แม้ว่าจะวาดบนกระดาษแบนๆเป็น2มิติก็ตามเนี่ยนะครับผมและเราก็สามารถที่จะลองเล่นสัดส่วนของตัวละครแบบต่างๆดูได้เช่นกันนะครับเพื่อที่จะสร้างเอกลักษณ์ของตัวละครที่โดดเด่นออกมานั่นเองอยากจะแนะนำว่าให้ลองหาภาพถ่ายเป็น reference เนี่ยมาช่วยในการศึกษาเรื่องสัดส่วนดูก็จะช่วยได้มากครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบไม่ชอบหรือว่ามีความเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้นะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ